กับกินปลาแค่ที่นั่นเองเกี๊ยวกินปลาพัดโอ้สุดยอดอาหารเลยอันนี้นอกจากที่ว่าซอยแล้วนะสิเอาเกลือสิใส่เกลือสิใส่เกลือให้คัดมีหยุกประมาณมันหยุกประมาณ10 นาทีนี่แหละจะมาคั่นพักนาทีก็เกลือมันจะหยุกโหลเนี่ยเกลือพักมันจะหยุกปลาไว้10 นาทีพักมีเมนข้าวเหนียวใส่ขนาดวันนี้ที่ว่าเขาหนึ่งซุปแล้วนะใส่น้ำประมาณ1 ชั่วโมงคือก็2-3 ชั่วโมงก็ได้ใส่โดนสวยให้ดีแล้วถึงน้ำข้าวมันจะอ่อนเปื่อยเขาในใส่นี้ชิดเจือใส่กันต้นเติมโอ้กันผม3 นาทีหมดแล้ว3 นาทีพอได้ขัดอยู่น้ำของว่าเอาไปอีกข้าวเหนียวใส่ในกันกับขัดแล้วไปใส่ปลาโถมันยังปิดไว้ต้มเขาประมาณมื้อหนึ่ง2 มื้อกินแล้วแต่อากาศร้อนกันมื้อหนึ่งก็ได้กินเอา2 มื้อแล้วสมคัดมากเลยมื้อ3 มื้อโอเคมานี่4 มื้อเอาลิ้นแย่บึงเค็มมาได้หวานเค็มมาได้โอเคได้1 กลางโอเคตั้งของน้ำเดี๋ยวว่าฮัสเซ่เข่าโอเค
กล่องน้ำร้อนจะมีน้ำอะไรนะข้ามยังไงล่ะพักมันหยกเลยหรอเขามันจะแตกเขามันจะหมุนไปน้ำเวลาปั่นสมพักหนึ่งภาษาที่ว่าอย่างไรเทโก้มากินเทโก้ได้สมพักเลยโอเคกันแล้วเอาใส่มันไว้ของเห็นมันลงบันแย่งกันนอกนี่ด้วยใบลูกเขาประมาณคนละ20,000คนละจะมาขายเป็นได้กว่า10,000มือที่2ไข่เบิ่งมันโอ้เป็นเลยเด้นี่กินได้เลยเด้ชมแล้วมันต่อไปนี้จะบอกวิธีปรุงบาดนี้ที่ปรุงเขาก็มีขิงเปลือกมันใส่น้อยเล่นหน่อยแต่ตะกุมักก้นกับมักร้อยก้นกับมักน้อยซอยผักหอมปอกเส้นน้ำโชว์
ครับไปซ้อมมือนะจะสมนะเท่นี่เอาปลาใส่เดือดลายอะไรคนหมักเป็นงัวเป็นงัวไปว่ากินได้ตัวนี้เป็นเพชรมักซีมครับถ้าตกเพชรใส่น้ำโอ้เพชรต่อยทำโอ้สุดยอดนี่จะเป็นสมผักกาดคนลาวเฮามากินเป็นสมผักกาดจะมีกินกับแกวบอกินกับปลาแห้งกับเหนียวโอ้หักตัวเนี้ยอ้าว